สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้นะครับผมจะให้มาดูทิชชู่นะครับผมเป็นทิชชู่ม้วนนะครับผมในทิชชู่ม้วนมันสามารถดับกลิ่นดูดกลิ่นได้ครับด้วยคุณสมบัติของรูพุนของเยื่อกระดาษเขานะมันจะสามารถดูดกลิ่นได้นะครับผมประโยชน์ของทิชชู่นอกจากเช็ดคราบต่างๆสิ่งสกปรกแล้วมันสามารถดูดกลิ่นต่างๆได้ในตู้เย็นได้ดีนะครับผมจึงเป็นวิธีการดับกลิ่นง่ายๆที่ใกล้ตัวเรานะครับผมก่อนที่จะถึงขั้นตอนการถอดต่างๆไปล้างมันเหลือบากกว่าแรงนะครับก็คือเรานำตัวนี้มาใช้ดับกลิ่นก่อนนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับผมลองแล้วก็โอเคนะครับก็คือตัวนี้เวลาจะเปลี่ยนก็คือใช้เปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับผมเปลี่ยนประมาณเดือนละครั้งนะครับผมหรือจะก่อนหน้านั้นก็ลองดูนะครับแล้วแต่บ้านนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมลองใช้ลองทำดูกันนะครับจากทิชชู่ม้วนเนี่ยครับ